แอปวอลลุ่มล็อกนะครับพี่ก็เลื่อนไปนะครับเข้าที่ Play Store นะครับ Play Store นะครับแล้วก็พิมพ์ครับพิมพ์ตรงช่องค้นหานะครับ VOLLUM volume นะครับเว้นวรรคแล้วก็ LOCK นะครับ volume lock เราจะใช้ตัวสีฟ้านี่นะครับตัวนี้นะครับตัวที่2นะครับแล้วก็กดเปิดครับกดเปิดปุ๊บมันจะขึ้นแบบนี้นะครับถ้าเราต้องการล็อกมีเดียนะครับเพื่อไม่ให้เสียงมันตกนะครับเราก็กดล็อกตรงนี้นะครับเห็นนะครับล็อกหรือถ้าต้องการไม่ให้มันตกหมดเลยก็ล็อกหมดเลยก็ได้ครับล็อกหมดเลยก็ได้นะครับล็อกได้ทุกตัวเลยนะครับแต่ว่าเราต้องเร่งวอลลุ่มไปก่อนนะครับเร่งวอลลุ่มให้สุดไปก่อนแบบนี้นะครับทีนี้พอเวลาเราจะลองลดวอลลุ่มเนี่ยมันจะลดไม่ได้มันจะลดไม่ได้นะครับมันจะลดไม่ได้นะครับตอนนี้นะครับทีนี้เสียงเนี่ยถ้าเราต้องการมากน้อยก็ปรับเอานะครับปรับเอามันก็จะไม่เพิ่มมันจะไม่ลดนะครับแต่มันจะเพิ่มได้อยู่นะครับโอเคนะครับประมาณนี้นะครับการใช้งานนะครับถ้าเกิดเราเข้าในระบบเซโลนะครับเซโลถ้าเราใส่แอปวอลลุ่มล็อกไว้นะครับมันจะไม่สามารถลดได้นะครับเห็นไหมครับที่ผมกดอยู่นะมันจะไม่สามารถลดเสียงได้นะครับโอเคครับประมาณนี้ครับลองเทสดูครับ